โอเคครับก็มาลำบากลำบนกันหน่อยนะก็จะให้ท่านผู้ชมนี่ดูแบบยากๆกันหน่อยนะครับก็ไม่อยากแกะเครื่องออกมาด้วยความขี้เกียจโดยประมาณนี้นะครับผมจะเปิดเครื่องนะ3 2 1เปิดแล้วนะครับตอนนี้เปิดมาไฟ15 โวลต์อยู่ตรงนี้นะผมใส่กราวผมต่อหรือยังไฟ15 โวลต์ครับอยู่ตรงนี้มีไหม15 โวลต์นะประมาณนี้ตรงนี้เป็น IC SG 3525นะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวฟังไปด้วยนะครับขานี้ขาหนึ่งนะครับขานี้ขานี้ก็ต้องเป็นขา16จะต้องมีไฟอยู่ที่ 5.1 โวลต์ถ้าวัดขา16นี่มีไฟ5.1 โวลต์ก็แสดงว่าขา15จะต้องมีไฟเข้าแน่นอน15 โวลต์นะครับเพราะว่าขา16นี่เป็นขาแรงดันนั่งอิงลองดูขา16ครับขา15นะขา15ไฟเข้าแล้ว15 โวลต์ครับ15 โวลต์นะขาอื่นจะไม่มีคราวนี้จะไม่มีขาไหนบ้างตอนนี้เราดูขา11กับขา14ใครมีหนังสือนะครับใครมีหนังสือนะใครมีหนังสือตัวนี้นะเปิดเลยนะครับเปิดแล้วก็เช็คแรงดันไปกับผมเลยนะนี่นะผมจะเช็คแรงดันขา SG 3525นะครับต้องขออนุญาตนะตัวนี้ขาขออนุญาตใช้มือนะครับใช้นี้แล้วกันนะอันนี้ขา16เมื่อกี้วัดได้แล้ว 5.1 โวลต์เป็นขาแรงดันนั่งอิงครับตรงนี้ขาเนี่ยเขาจะจ่ายไฟภายในของเขาออกมาถ้าขานี้มีไฟแสดงว่าขา15ยังไงก็ต้องมีไฟครับประมาณนี้นะคราวนี้ขา14เนี่ยปกติจะต้องได้ไฟอยู่ที่ 5.455 โวลต์ขา14กับ11อันนี้คือสัญญาณพันนะ PWM นะครับขานี้ผมว่าไม่มีแน่นอนขานี้ไม่มีนะครับเพราะว่าสัญญาณพันไม่ออกนะแล้วขาไหนล่ะที่จะทำให้ขานี้ไม่มีคราวนี้ถ้าสมมุติไม่มีนะก็จะมีขา9ครับถ้าขา9ไม่มีไฟขานี้ก็หายขา8ครับโดยสำคัญเลยขา8ถ้าขา8ไม่มีขานี้หายเพราะฉะนั้นเราวัดจริงๆเราอาจจะวัดแค่2ขานี้หรือว่าขานี้ก็แล้วแต่นะครับวัดเสร็จแล้วมีไฟปั๊บมาจิ้มที่ขา8เลยนะครับหรือแม้ก็ขา9ส่วนมากขา8เนี่ยจะหายนะครับลองดูนะขา11กับขา14นะอันนี้ขา1นะครับทางนี้คือขา8ด้านนี้คือขา9ขา10ขา11ขา11ครับเนี่ยครับขา11เป็น0 โวลต์นะ11 12 13 14เนี่ยครับขา14ครับขา14เป็น0 โวลต์ขา13จะมีไฟอยู่ประมาณสัก15 โวลต์ครับเป็นแรงดันขยายเข้ามานะเนี่ยเขามีตามนี้นะมีไหมเดี๋ยวนะครับจิ้มผิดจิ้มถูกเนี่ยมีนะมี15 โวลต์ครับขา14ไม่มีขา15มีไฟเลี้ยง15 โวลต์ขา16มี 5.1 นะครับคราวนี้หลักๆเลยตัวที่สำคัญคือขา9ขา9ก่อนมีไหมขา9ก็มีไฟครับเนี่ยขา9มีไฟประมาณ3 โวลต์4 โวลต์ผ่านนะครับขาที่สำคัญอีกขาหนึ่งคือขาที่8ครับขาซอฟต์สตาร์ทขานี้จะต้องมีไฟ 4.8 โวลต์ครับปรากฏว่าขานี้ไม่มีไฟก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่มีไฟเรารู้เลยว่าปัญหามาจากขานี้เนี่ยครับขา8ไม่มีไฟครับขา8ไม่มีไฟนะขา8ไม่มีไฟจะทำให้ขา11ขา14หายพันหายนะครับโอเคเราจิ้มมิเตอร์ไม่กี่จุดเราก็รู้แล้วนะคราวนี้ครับมาดูหนังสือกันนะเราจะซ่อมยังไงคราวนี้มาดูหนังสือกันนะครับอาการเสียที่3ขา8ไฟหาย0 โวลต์ปกติต้องได้ 4.8 โวลต์ก็ผมพาซ่อมบอร์ดหนึ่งแต่เอาบอร์ดหนึ่งมาทำในหนังสือถามว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันครับเหมือนยังไงเหมือนคือ IC ตัวเดียวกันนะครับคราวนี้เราดูครับชุดเนี้ยขา8นะครับชุดนี้ขา8ถ้าเป็นแผงตั้งแบบนี้เราจะดูง่ายแต่ตัวนี้แผงตั้งลักษณะที่เราเห็นเนี่ยก็จะเหมือนกันครับหลักการก็คือขา8วงจรเขาเป็นยังไงคราวนี้ลองดูครับขา8ตรงนี้คือวงจรเขาคือวงจรในบอร์ดของเขานะครับซึ่งเราก็อ้างอิงได้เหมือนกันขา8เนี่ยจะประกอบไปด้วยขาซอฟต์สตาร์ทครับจะประกอบไปด้วยทันเตอร์อยู่2ตัว Q3 แล้วก็ Q2 นะครับ Q3 กับ Q2 เนี่ยทำหน้าที่เป็นวงจรโปรเทคนะครับเป็นวงจรโปรเทคนะตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าบวก24 โวลต์เขาก็จะแปลงร่างไปเป็นบวก15 โวลต์นะครับบวก15 โวลต์นะไฟเลี้ยงตรงนี้สูงสุดคือ24เพราะฉะนั้นไฟนี้ก็จะกลายเป็น15 โวลต์ให้เราอะแดปไปอย่างนี้นะครับแต่วงจรเหมือนกันนะครับหลักการเหมือนกันนะ1จะต้องมีทันเจอร์2ตัว Q2 กับ Q3 นะครับ
จะมี Q3 เนี่ยที่ต่อโดยตรงกับขา 8ถ้าแรงดันขา 8หายเป็นไปได้ว่า1ตัวที่จะเสียคือคาปาซิเตอร์ตัวนี้ช็อตแล้วดึงไฟลงขา 8 2 Q3 ทำงาน Q3 ทำงานหรือ Q3 ช็อตถ้า Q3 ช็อตก็คือเขาจะมีแรงดันไฟตรงนี้วิ่งลงมาที่กล่าวหายไปเลยหรือ Q3 ไม่เป็นอะไรแต่ Q3 ทำงานครับ Q3 ทำงานคือมีแรงดันไฟเลี้ยงเข้ามาที่15โวลต์ส่งเข้ามา Q3 ก็อ่อนครับอ่อนก็ลงไปเลยอย่างนี้เลยนะครับแล้วทำไม Q3 ทำงานล่ะ Q3 ทำงานก็เพราะว่า Q2 ไม่ทำงานครับสมมุติผมเอามือปิดอย่างนี้นะเอามือปิดอย่างนี้เราจะเห็นแต่ Q3 ทำงานครับแต่ถ้าผมเอามือตัวนี้ปิดออกปิดปั๊บพอปิดปั๊บเนี่ย Q3 ไม่มีถ้า Q3 ไม่มีก็จะไม่มีไฟไฟ 4.8 โวลต์ตัวนี้ก็จะไม่ถูกดึงลงกาวถ้า C ตัวนี้ไม่ช็อตนะก็จะไม่ถูกดึงลงกาวครับก็จะมีไฟส่งมา 4.8 โวลต์การที่ Q3 เนี่ยโผล่แล้วทำงานลักษณะนี้ก็แสดงว่า Q2 ไม่ทำงานครับก็เหมือนเราเอามือมาบัง Q2 ไม่มี Q2 ในวงจรเพราะฉะนั้นเราต้องไปไล่ว่า Q2 หรือ Q3 มีปัญหาQ2 หรือ Q3 มีปัญหานะครับซึ่งตัวจริงอยู่ตรงไหนคราวนี้ตัวจริงอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับปัญหาที่เราจะต้องหาว่าเขาอยู่ตรงไหนซึ่งผมดูแล้วนะครับผมดูแล้วนะตัวจริงเนี่ยเขาก็จะอยู่มองยากหน่อยนะครับอยู่ประมาณเจ้าตัวนี้2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะผมก็จะทำการตรวจเช็คครับว่า2ตัวนี้อะไรที่เสียนะครับตัวไหนเป็น Q2 ตัวไหนเป็น Q3 ผมจะทำการลอย Q3 ออกไปก่อนในหนังสือนะผมจะหานะครับผมจะหาแล้วก็ผมก็จะลอย Q3 ออกไปก่อนนี่เลยนะในหนังสือนี่นะผมจะดึงไอ้ Q3 นี่ออกไปก่อนดึงออกไปเลยดึงออกไปนะครับพอดึงออกไปเสร็จเนี่ยมีไฟ 4.8 โวลต์โผล่ขึ้นไหมถ้าโผล่แสดงว่า Q2 อาจจะมีปัญหาหรืออาจจะไม่มีไฟมาที่ Q2 นะครับต้องขอทำก่อนนะเพราะว่าซ่อมลำบากนะครับจะไม่ถอดอันนี้ออกมาโอเคตอนนี้นะครับผมถอดเจ้า Q3 นี่ออกเรียบร้อยแล้วนะ Q3 ตัวนี้ถอดออกแล้วนะครับถอดออกแล้วนะต้องมีไฟ 4.8 โผล่ขึ้นถ้าไม่มี IC เสียนะครับประมาณนี้นะสรุปง่ายๆเลยลองดูครับคราวนี้เปิดแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ขา8นะครับขา8นะเราแตะเข้าไปมิเตอร์เดี๋ยวนะมิเตอร์เห็นไหมแตะขา8เข้าไปครับตรงนี้ครับขา8เนี่ยมีไฟ 4.9 โวลต์นะครับ 4.8 4.9 สูงมากนะขึ้นแล้วเรียบร้อยครับเมื่อมีไฟนะขา11ครับขา11อยู่ตรงนี้11ได้ 5.8 โวลต์แล้วก็ขา14ครับ14ได้ 5.7 โวลต์สัญญาณพันออกครับนี่คือ Q3 ก็ได้นะครับ Q3 นะQ3 เลยนะตามวงจรตัวนี้เป็น Q4 น่าจะมีปัญหาครับเขาไม่ทำงานนะอาจจะไม่มีไฟหรืออาจจะยังไงก็ได้นะครับเราต้องลอย Q3 นี่ออกมานะครับลอยออกมานะแล้วก็มาวัดข้างนอกดูนะครับคราวนี้ลองเช็คสัญญาณพันด้วยออสซิโลสโคปดูนะมินิสโคปผมนะลองดูนะครับว่ามีสัญญาณไหมอันนี้ที่ขา14นะครับนี่ขา14เลยนะมาแล้วครับสัญญาณสโคปนะปึ๊ดเนี่ยครับเรียบร้อยนะเนี่ยมาแล้วได้ความถี่อยู่ที่35กิโลเฮิรตซ์นะครับเป็นความถี่ของ IGBT โดยประมาณนี้นะครับเนี่ยเรียบร้อยนะมีแล้วนะครับมีแล้วเรียบร้อยนะสัญญาณมีแล้วนะโอเคก็ตอนนี้จะถอดไอ้ Q3 ออก Q4 ออกมาครับไอ้ Q ตัวนี้นะ Q ตัวนี้ออกมาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเสีย1ตัวนะครับเสียที่ Q4 นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูสรุปวงจรอีกทีนึงนะครับ Q3 ก็เลยทำงานนะครับเสียลักษณะอาจจะรั่วนะครับเอาคราวนี้ดูไฟที่ขา8ครับไฟที่ขา8มาเท่าไหร่เปิดไฟก่อนนะเปิดแล้วนะครับดูไฟที่ขา8ครับขา8มีไฟ 4.9 โวลต์แล้วนะครับนี่นะ 4.9 โวลต์ก็มาที่ขานี้นะครับเนี่ยขา C ตัวนี้นะเนี่ยมาแล้วนะครับก็เราดูว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนทำงานไม่ทำงานเราก็วัดที่ขา B ก็ได้ครับขา B แต่ละตัวนะตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้มีไฟ 0.6 นะครับแปลว่าเข้าทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไม่ได้นะครับจะไม่ได้นะมีไฟเป็น0 โวลต์ไปเลยแล้วก็ดูที่ขา11ครับขา11นะสัญญาณพันออกเรียบร้อยนะครับ 5.8 นะแล้วก็มาข้ามมาขา14ครับขา14มาเรียบร้อยจากนั้นครับเขาจะวิ่งมาที่เกตไดนะเกตไดนี่น่าจะเข้าที่ขาในขาที่4หรือเปล่านะครับเนี่ยขาที่4น่าจะเข้าขาที่4เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแล้วสัญญาณก็จะออกที่เกตไดครับข้างล่างถ้าไฟเข้า15โวลต์จะอยู่ที่ประมาณสัก8โวลต์9โวลต์นะครับแรงดันออกนะ8ประมาณ 8.9 อันนี้สัญญาณมาเรียบร้อยครับเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะใช้งานได้แล้วนะครับวิ่งไปถึงนู่นแล้วแหละคราวนี้เราก็เช็คด้วยเจ้าตัวออสซิโลสโคปดูนะครับลองดูนะว่าถ้ามีสโคปแล้วจะเช็คยังไงนะครับเช็คสัญญาณกันนะครับก็เราก็ต่อกราวธรรมดานะครับเดี๋ยวนะตรงนี้เราเช็คด้วยมิเตอร์ก็รู้แล้วนะครับว่าสัญญาณเขาใช้ได้แล้วแหละนะครับลองดูนะครับสัญญาณเข้าที่ขาออกที่ขา11นะขา11นะครับเรียบร้อยนะ11 14นะครับจากนั้นก็จะเข้ามาที่ขานี้ของเกียร์ไดนะครับขาในขา4ไหมเนี่ยขาที่4นะครับของเกียร์ไดนะเนี่ยขา2กับขา4นะครับสัญญาณเข้าตรงนี้นะอันนี้ก็ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันก็เข้ามาขา2กับขา4นะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วสัญญาณออกครับเนี่ยสัญญาณออกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยก็จะถูกขยายขึ้นนะครับเนี่ยประมาณนี้เล็กๆอันนี้ใหญ่นะครับโอเคออกเรียบร้อยนะครับมาแล้วนะจากนั้นเขาก็จะมาที่เจ้าตัวเกตไดครับตัวเกตไดตรงนี้นะเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะครับหยุดกล้องแป๊บนึงจัดพื้นที่ก่อนโอเคครับคราวนี้เราก็จะมาวัดสัญญาณที่เจ้าตัวขาเกตกันนะครับขา1กับขา3นะผมก็ใช้ทั้งคู่เลยนะก็เข้าที่ตรงนี้มิเตอร์แล้วก็สโคปนะครับเข้าตรงนี้แล้วกันแล้วก็จิ้มตรงนี้เข้าไปนะครับมาไหมสัญญาณผมหายไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้สายสโคปผมหลุดครับนี่นะสายสโคปนะครับคอมกับมิเตอร์มาแล้วนะครับมาแล้วนะเนี่ยสัญญาณมานะครับเนี่ยสัญญาณมาแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะสัญญาณก็จะมาสัญญาณตัวนี้นะครับมีความถี่ประมาณสัก33-34นะส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่ 3.6 นะครับ AC นะเป็น AC DC ได้ไหม DC ก็จะไม่ออกนะครับบางคนก็ลองดูนะครับ AC ก็แล้วแต่มิเตอร์ด้วยนะครับแต่มิเตอร์ตัวนี้ออกที่ประมาณ3โวลต์นะครับ 3.6 โวลต์นะก็ขา1กับขา3นะครับเนี่ยขา1กับขา3นะครับถ้าใช้มิเตอร์อย่างเดียวนะเอาง่ายๆนะครับง่ายๆก็1กับ3ตรงนี้นะครับเนี่ยขา1กับ3นะครับใช้มิเตอร์นะถ้าใช้เจ้าตัวสโคปก็เหมือนกันครับขา1กับขา3นะแต่ก็ลำบากในการใช้มิเตอร์ใช้สโคปนะก็จะสั้นหน่อยนะครับก็วัดยากนะขา1อยู่ตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปเนี่ยนะแล้วก็เอามิเตอร์ตัวนี้แล้วกันครับประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะก็โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทรานซิสเตอร์เสีย1ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะประกอบ IGBT ใส่เข้าไปจะระเบิดไหมนะครับก็เป็นอีก1อาการไปนะครับโอเคหลังจากที่ผมติดตั้ง IGBT เข้าไปเรียบร้อยนะครับ2ตัวนี้นะแล้วก็เช็คไม่มีอะไรเสียนะความต้านทานเท่ากันเขาไม่เสียไม่ขาดอะไรนะครับก็มีแต่ทรานซิสเตอร์เล็กๆ2ตัวนะครับ2ตัวที่ถอดออกตัวนี้นะก็ตัวเดียวที่เสียเดี๋ยวค่อยมาวัดกันนะครับคราวนี้ลุ้นกันครับลุ้นทุกทีครับเพราะว่าเป็นบอร์ดลักษณะนี้นะครับจะเป็นแผงซิงเกิลมาแบบเนี้ยจะมีความน่ากลัวนะครับก็จะไม่เหมือน3บอร์ดนะลองดูครับไปพร้อมกันเลยนะเปิดแล้วจะระเบิดไหมถ้าระเบิดนี่ไม่เกี่ยวกับไอตัวที่ซ่อมแล้วนะก็จะเป็นแบบรายการต่อไปนะครับ3 2 1โอเคใช้งานได้นะครับได้ไม่ได้คือไม่ระเบิดนะลองดูก่อนวัดแรงดันครับหน้าเครื่องจะได้เท่าไหร่นะออกแล้วครับออกที่91โวลต์นะครับอันนี้ผมต่อผ่านหลอดไฟหลอดเดียวนะ
ยังออกที่91โวลต์ออกสูงมากนะครับอุ้ย103โวลต์โอ้โหจะดูดไหมเนี่ยเป็นเครื่องเชื่อมที่ออกมาก103โวลต์นะครับนี่นะต่อตรงจะเป็นยังไงครับออกแล้วนะเรียบร้อยนะครับ103โวลต์จริงไหม108โวลต์เลยครับอันนี้เปิดแบบสูงสุดแล้วโอเคก็ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นผมยังไม่ไปทดลองเชื่อมนะก็ถือว่าใช้งานได้นะครับก็คืออาการมานี่แรงดันไม่ออกนะแรงดันไม่ออกแต่ว่าเราซ่อมแล้วแรงดันออกเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทรานซิสเตอร์ที่ทำหน้าที่โปรดักชันนี้มีปัญหานะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทดลองเชื่อมหลังไมค์ดูนะครับหลังกล้องดูนะจะเป็นยังไงแต่ว่ามาตรวจสอบไอ้ตัวนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะจัดที่จัดทางมาทดสอบว่าเจ้าตัวทรานซิสเตอร์กันนะครับมีเสียอยู่1ตัวนะแต่ว่าผมถอดออกมาทั้ง2ตัวก็คืออยากให้เขามีอายุการทำงานเท่ากันนะครับก็คราวนี้ลำบากในการวัดหน่อยเริ่มใหม่เลยครับเริ่มใหม่เลยนะตกกล้องนะเอาใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่ครับตัวที่1นะตัวที่1นะครับต้องขออภัยนะเดี๋ยวเริ่มกันใหม่ตัวที่1ตรงนี้ไม่เห็นอีกเริ่มใหม่นะครับ0.6 นะ BC 0.6 นะครับวัด B กับ C นะ 0.6 นะครับ B กับ E 0.6 นะ 0.6 นะอันนี้ตัวที่1นะครับตัวที่2ครับคราวนี้ขอดูกล้องหน่อยนะทำไปดูกล้องไปด้วยนะครับB กับ 0.6 นะครับ B กับ C คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ 0.6 นะแต่ตัวนี้นะสุดท้ายครับ B กับ E นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะ B กับ E นี่ครับ 0.7 นะครับ 0.7 ไม่เท่ากันมีปัญหานะตัวนี้ประมาณ 0.7 ครับเนี่ยจะรั่วหรือช็อตหรืออะไรนะครับก็คือทำให้เขาทำงานไม่ได้นะครับทำงานไม่ได้เขาไม่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะเนี่ย 0.8 0.8 เลย 0.9 คราวนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ1โวลต์เขารั่วนะครับ0.7 ถึง 1.0 โวลต์เลยนะครับประมาณนี้นะเนี่ยตัวนี้เสียครับตัวนี้เสียใช้งานไม่ได้นะตัวนี้ตัวที่2ครับโอเคก็คงหมดแล้วนะครับเครื่องเชื่อมตัวนี้นะถือว่าทรานซิสเตอร์มีปัญหานะครับก็วงจรนะครับวงจรเขาเดี๋ยวดูวงจรหน่อยวงจรเขาครับตัวนี้นะ Q3 Q4 นะครับ Q3 Q4 นะถ้าในปิ้นเป็น Q3 Q4 นะครับก็คือ Q ไหนเสีย Q2 ครับตัวนี้ Q2 นะความต้านทานระหว่าง B กับ E รั่วเขารั่วนั่นเองเขารั่วลงกราวB กับ E ครับ B กับ E นะ B กับ E รั่วลงกราวนะครับเนี่ย B ตัวนี้กับ E นะครับรั่วนะรั่วพอรั่วเสร็จนี่ก็เลยกลายเป็นสวิตช์ไปเลยนะครับไม่ทำงานไอ้ขา B นี่รั่วครับขา B รั่วลงกราวก็หมายความว่าสัญญาณหรือว่าแรงดันไฟที่จะมาต่อที่ขา B ตัวเนี้ยให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานนี่ทำไม่ได้ถูกดึงลงกราวไปเลยนะครับไม่แอคทีฟนะถูกดึงลงกราวไฟรั่วนั่นเองไฟหายนะครับไฟหายลงกราวไปพอไฟหายเสร็จอันนี้หายไปเลยไม่มีอันนี้ตัวนี้อยู่ในระบบนะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็เลยทำงานครับตามปกติเลยสัญญาณก็เลยไฟ15โวลต์อันนี้24นะไฟ15โวลต์ก็วิ่งเข้ามาตรงนี้วิ่งมาเสร็จไฟ 4.8 โวลต์ก็ทรานซิสเตอร์นี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับ 4.8 โวลต์ก็ดึงลงกราวไปเลยครับแต่ตัวนี้ไม่ทำงานเนื่องด้วยจากขา B กับ E นี่รั่วนะครับสัญญาณไฟรั่วลงกราวไปนะครับก็เลยไม่ทำงานเดี๋ยวผมก็จะไปทำการทดลองเชื่อมดูนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ขอยุติคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ